นะคะทุกคนสวัสดีค่ะ welcome back to my channel นะคะทุกคนวันนี้เนี่ยเราจะไม่โหดหูอยู่ในห้องอีกต่อไปเพราะวันนี้เราจะออกไปนอกสถานที่นั่นเองค่ะวันนี้เราจะไปงานเกษตรแฟร์ของวิทยาเขตของมอเรานะคะก็คือกำแพงแสนใช่ไหมซึ่งเรายังไม่เคยไปเลยคือด้วยความที่เป็นเด็กมอนี้ใช่ไหมเราก็ต้องไปเรียนซึ่งเกษตรงานเกษตรมันเปิดช่วงที่เราเปิดเทอมพอดีเพราะฉะนั้นเราก็จะไปเซอร์เวย์มาแล้วนิดๆหน่อยๆก็คือแบบขับผ่านอะไรเงี้ยก็แบบตอนช่วงเขาจัดนู่นนี่นั่นบลาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะซึ่งวันนี้เนี่ยมันคือวันงานแล้วมันคือวันที่เขามีงานแล้วไงเราก็เลยจะพาทุกคนนั่นแหละไปดูงานเกษตรแฟร์ของวิทยาเขตเราว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคนซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีอะไรขนาดไหนเพราะว่าตอนที่เขาจัดร้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้ว่าแหละว่ามันมีโซนอะไรบ้างใดๆแต่ว่าเราไม่รู้มีร้านอะไรบ้างซึ่งวันนี้แหละเราจะพาทุกคนไปนะคะทุกคนไปกันดีกว่าค่ะงานเกษตรแล้วนู่นเพื่อนอยู่นู่นแต่ว่ามาเย็นๆหน่อยนะทุกคนคือแบบว่าเหงื่อแตกอ่ะคือแบบตอนนี้กี่โมง4 โมงครึ่งดูแดดร้อนเยอะหมดแล้วนะอันนี้เข้ามาในโซนของกินแล้วเก่ารัดอะไรแผนให้ดูนะคะซื้ออะไรครับกินแล้วโอ้โหอร่อยไหมทอดมันแม่เล็กนะคะทุกคนได้เดี๋ยวเพื่อนร้อนเพื่อนร้อนได้ให้ลุงหรือเปล่ามีเสื้อผ้าด้วยนะคะทุกคนเสื้อผ้าเต็มไปหมดเลยวันนี้เรามาเดินตรงที่ไม่มีคนเลย100 เดียวเองทุกคนใช่ก็คือ100 เดียวราคาปกติใช่กูไม่เข้าใจตอนนี้กูใส่เสื้อกั๊กทำไมร้อนนอกจากจะมีของกินแล้วใช่ไหมแล้วก็จะมีนอกจากจะมีของกินแล้วก็จะมีเสื้อผ้าได้มีโปรดด้วยนะคะตายเพื่อนตายเพื่อนเราเสียหายแล้วทุกคนในที่สุดเพื่อนเราก็เสียหายแล้วเย่เพื่อนเสียหายแล้วไม่เหลือหรืออะไรก็ไม่รู้อร่อยปะหวานใช่ไหมต้องดูแลสลิปหวานต้องดูแลสลิปของเราคนนี้ป้อนของกินคนนี้เป็นมือขวากับมือซ้ายเลยนะเปิดพัดลมให้มีง้อกับนุดูแลนะแต่ถ้าอยากได้พัดลมที่แรงกว่านี้ลูกค้าเข้าได้นะคะว่าพูดว่านมสดหรือน้ำหวานก็เลยแบบไว้ก่อนแล้วกันก็แบบเอาสุกร้อยก็เดี๋ยวพระเจ้าไม่เห็นใจเลยข้อเสียของการมาเดินอะไรอย่างนี้คือมันร้อนมากตรงนี้ไม่ร้อนเท่ากับตรงข้างหน้าตรงนี้คนไม่ค่อยเยอะไงมันก็เลยเป็นอันนี้ด้วยแหละไม่ใช่เต็นท์ด้วยแหละใช่กูถือไว้กูมากูเริ่มเมื่อยแล้วตอนนี้คือชีวิตดีนะนายเพื่องานที่ไม่ได้ตังค์เกษตรแฟร์ให้แหละคุณทำร้อนเหลือเพื่อนไม่ไหวแล้วตังได้อะไรแต่เกษตรแฟร์ร้อนค่ะรอเพื่อนเอารถมาฝั่งนี้นะทุกคนนั่งรอเกษตรแฟร์มีของกินค่ะมีเสื้อผ้าใช่แล้วก็แบบมีแบบพวกของงานเกษตรแบบต้นไม้ใดๆจริงมีของแบบเด็กในคณะเด็กในมอชมรมอะไรเลยอะไรรีวิวงานเกษตรแฟร์นะคะฟิลงานวัดก็คือเข้าทางเข้าเนี่ยก็มีไฟเหมือนงานวัดเลยไฟฟิลงานวัดโซนที่ชอบสุดก็คือโซนของกินกับโซนของเล่น
ใช่แล้วมันแบบงานว่าจริงๆอ่ะมันมีเหมือนแบบปลาโป่งยิงตุ๊กตาปิ้วๆอะไรเงี้ย แต่ว่าเรายังไม่ได้เดินไปไงเดี๋ยวจะไปเล่นแล้วก็มีแบบขายน้องหมา ใช่ค่ะน้องหมามีให้อาหารสัตว์ด้วยนะคะทุกคน ก็มีแบบแพะแพะ หมูมันมีให้นมลูกหมูเว้ยแล้วตอนมาคือเขาเอามาหย่อนเราไว้ตรงโซนสัตว์ใช่ปะแล้วหมูอ่ะวิ่งมาหาน่ารักมากก็คือแบบให้รูปแต่มันก็ไม่ค่อยอยู่นิ่งเท่าไหร่อ่ะเรามาวันเดียวทุกคนนั่นแหละหัวยุ่งมากเลยอร่อยไหมล่ะรีวิวค่ะ เขาตั้งใจทำงานเนาะ รีวิวค่ะก๋วยเตี๋ยวลุยสวนอร่อย อาโยย ตั้งดิ10 บาท สวัสดีค่ะทุกคนสถานการณ์ตอนนี้เรากำลังจะไปเล่นบ้านลมเราไม่เล่นนะเราไปดูเพื่อนใช่ ทำไมไม่เล่นนะ เราอยากเป็นผู้ปกครองบ้างอะเราอยากทำตัวเป็นผู้ใหญ่บ้างอะ แล้วทำไมต้องอยากเป็นผู้ใหญ่ตลอด เราอยากเป็นผู้ใหญ่อะเนาะ ฟังอย่างนี้แหละเขาแบบไม่อยากเป็นเพื่อนกับเราไม่เข้าใจ ออกไปเลยมึงโดดลงไปเลยงั้นมึงโดดไปเฮ้ยแต่ว่าเราอะจะไปยิงปืน ใช่ จะไปปลาโป่ จะ ง ไปยิ ด้ ง วย ปืน นี่จะไป ตรงนั้น แกทำอะไรอ่ะ โทรศัพท์มีคนโทรมาโทรศัพท์ เพียดานี่นะคะว่าที่ลูกสาวกำนันโอ้อยากมากอยากยิงปืนมาก มันเดินเหงา มัน ทำไมไม่มีใครเดินด้วยมัน ป้าเชียร์ลูกนะคะทุกคนเชียร์หลานเพลงนี้มาเพื่อหลานเร็วไปลูกเอ้ยเก่งมากเก่งที่สุดเก่งมากเป็นไงบ้างคะได้กระดาษค่ะไหนขอดูไม่โดนเลยไหนแล้วตังหวัดมันไม่ขาดอ่ะ เป็นน้องตัวใหม่ในห้องเรา แกมันหมดแล้วอ่ะแล้วกอดด้วยนะ ขอบคุณนะเฮ้ยเธอ สวัสดี แกมือเราอ่ะ แกมือเราอ่ะ ชั้นไหนคะชั้นรักอุ้ยคิมิโนโตะจำภาพเราสิคะวันนี้เรามีเพื่อนนอนด้วยแล้ว เย้ เมย์เรากลับมาแล้ว ตอนนี้เราก็คือกลับห้องมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะมารีแคปว่า วันนี้เราไปเจออะไรมาบ้าง ไม่เราไปเกษตรแปลงเราไปพบสิ่งใดมาบ้างนะคะทุกคน ซึ่งเอาจริงก็คือปีนี้เป็นปีแรกที่เราได้ ปีแรกที่เราได้ไปเพราะว่าปีที่แล้วมันแบบโควิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เรียนออนไลน์ใช่ไหม
เพราะปีนี้เป็นปีที่เป็น first time ของการทำทุกสิ่งทุกอย่างในรั้วมหาลัยนะคะทุกคนซึ่งก็เกษตรแฟร์ของวิทยาเขตเราก็ไม่รู้ว่าเหมือนกับที่อื่นมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมใช่ ใช่ แล้วก็ วิทยาเขตเราคือก ำแพงแสน นะครับ ใช่ค่ะแล้วก็แบบเราไม่รู้ว่ามันเหมือนมากน้อยแค่ไหนแต่เรารู้สึกว่าอาจก็คงน่าจะเล็กกว่าวิทยาเขตหลักถูกไหม ก็น่าจะมีแบบเหมือนคล้ายๆแต่ทุกที่มีแบบของกิน มีของใช้มีของแบบพวกเกษตรอะไรอย่างเงี้ยต้นไม้หรือแบบมีแพะมีน้องหมาอย่างเงี้ย มีหมูด้วย แล้วก็ของกินแต่ว่า เราไม่แน่ใจว่าตอนเราไปบางขีเนี่ยมันมีพวกแบบมันน่าจะมีแหละแต่ว่าเราอาจจะเดินไปไม่ถึงพวกแบบปลาโป่งแบบกิจกรรมเหมือนฟิลเป็นแบบงานวัดอะอะไรประมาณนั้นก็มีส่วนในถ้าเป็นพวกแบบของมหาลัยเลยที่มหาลัยมาทำก็อาจจะมีเป็นพวกของชมรม แล้วก็มีของที่แบบให้เด็กๆไปขายแบบ ใช่อย่างเรา มีสิทธิ์ อย่างเงี้ย ในมอ เราก็เจอสารหัสน้องรหัสอะไรอย่างงี้มาขายอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าปีเราไม่มีไง เราก็ไปขายได้แต่ว่าเราไม่รู้จะขายอะไร แล้วก็จริงๆมันมีอย่างอื่นมากมายแต่ว่าในคลิปนี้อาจจะใส่ไม่หมดเพราะว่าเราก็บางทีเราเดินเราก็ไม่รู้จะซื้ออะไรเหมือนกันนึกออกไหมแต่เราได้น้องมาเป็นสมาชิกใหม่นี่น้องชื่อว่า ฮิโตะคาเงะอ่ะที่ไปวันนี้ชอบอะไรที่สุด ห้ามตอบแพะ เพราะรู้ว่าจะตอบแพะแต่หมายถึงชอบโซนไหน หรือว่าชอบทำอะไรที่สุด โซนไหนหรอเราชอบไปชีนะ อืม มันแบบไม่เพราะปกติเวลาไปงานวัดอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยไปเล่นโซนนึงโซน เราไงเราแบบเราวะเรา ไม่ค่อยได้ไปแบบถ้าไปกับที่บ้านอะไรเงี้ยไปงานวัดอะไรเงี้ยเราจะไม่ค่อยได้ไปทำอะไรแบบนี้เพราะว่าแบบความพ่อแม่ห่วงอะไรเงี้ยเขาแบบไม่ค่อยให้ทำอะไรอย่างงี้เท่าไหร่แต่ว่าพอมาทำก็แบบเหมือนปล่อยหัวโล่งๆอ่ะนึกออกปะแล้วยิ่งแบบทำกับกิจกรรมกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบปกติก็คือแบบเรียนก็จะตายอยู่แล้วอ่ะเหมือนแบบก็แบบปล่อยหัวอะไรประมาณนั้น ใช่ไปกับเพื่อนสนุกทุกรอบนะทุกคน ใช่เพื่อนโบบาเพื่อนแปลกทุกคนเลยค่ะ แล้วก็คือเหมือนเพื่อนแบบสนับสนุนเราอยากทำอะไรเพื่อนก็ทำแบบ ใช่ เพื่อนก็แบบไปเลยแล้วก็แบบ เอา ไป เลย ยืนรอปลาโป่งแบบ4-5 รอบ เสียไปเป็น100แต่ก็ยังไม่ได้อะไรนะคะ เธอชอบอันไหนมากที่สุดในวันนี้ ชอบปลาโป่ง ก็แบบมันคือไปอ่ะเพื่อปลาโป่งอย่างเดียว อืม ก็มีของกินแซมๆด้วยแหละ แต่ก็แบบยังไม่เจออะไรที่แบบอยากกินแต่ว่าหมูทอดหอมมากไว้เดี๋ยววันไหนจะไปลอง แต่ว่าที่ชอบวันนี้ที่สุดคือปลาโป่ง จริงก็แบบเป็นกิจกรรมที่แบบเด็กนิสิตส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ทำไงแต่นานทีจะได้ทำ ใช่แต่อันที่เราหารกันอะปืนอะก็หนุกนะอันนั้นอะครั้งแรก นี่ก็ครั้งแรกเหมือนกัน ใช่แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยยิงได้เยอะ เรามีพรสวรรค์นะเว้ย แบบเด็กผู้หญิง2 คนอะไรเงี้ยดิ้งด้วยกันเรื่องปกติไม่ค่อยได้ยิงปืนก็สนุกได้ดูเพื่อนๆได้ไปนั่งเชียร์เพื่อนๆแบบเอาเลยอย่างเงี้ย เพื่อนเราก็เก่งมาก ใช่ทุกคนซึ่งสรุปวันนี้รวมๆก็คือดีมากแต่ว่าเรารู้สึกว่าถ้ามีเวลามากกว่านี้อาจจะเดินแบบได้เยอะแล้วก็แบบดูของอะไรได้หลายๆอย่างเพราะว่าวันนี้เหมือนกับอากาศมันร้อนด้วยเพราะเราไปก็แบบเย็นอะซึ่งแนะนำให้ไปแบบอาจจะแบบช่วงแบบ6 โมงเย็นหรือแบบค่ำกว่านี้นิดนึงเพราะว่ามันร้อนมากแบบมากแล้วยิ่งแบบเราใส่ขายาวไปอะก็คืออับแบบไม่ไหวคือร้อนอับเหงื่ออยากอาบน้ำใหม่มากอะตอนนั้น คือมันร้อนมาก แต่ก็นั่นแหละความอากาศประเทศไทยนะคะทุกคน แต่ถ้าให้ไปเดินตอนฝนตกก็ไม่เอาไง ใช่แล้วก็พอจะมาศึกษาดีๆนะทุกคนเพราะว่ามันจะแบ่งเป็นโซนอะโซนอาหารโซนแบบต้นไม้สัตว์แล้วก็แบบกินเล่นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบศึกษาดีๆแบบที่จอดรถทางออกอะไรเงี้ย แต่ของเราอ่ะถือว่ามันไม่ได้หมายถึงว่ามันก็มีความแออัดด้วยความเป็นเหมือนฟิลเป็นตลาดอะไรอย่างงี้อยู่แล้วมันก็จะแออัดซึ่งที่จอดรถอะอะไรเงี้ยมันจะแบบเป็นโซนไกลๆมาก ซึ่งถ้าเราแนะนำนะเรารู้สึกว่าคือของเราอ่ะมันจะมีแบบรถตะไลรับส่งแต่เหมือนกลางคืนจะไม่มีแล้วอะไรเงี้ยถ้ากลางวันก็คือยังจะพอมีบ้างแต่ถ้าแบบใครมีมอเตอร์ไซค์อ่ะน่าจะสะดวกกว่ารถยนต์เพราะรถยนต์มันจะแบบหาที่จอดรถยากถึงแม้มันมีลานจอดใช่ไหมแต่มันเดินไกลจากตรงตัวของการเกษตรอ่ะมันไกล ใช่แล้วเหมือนแต่ละที่เขาแบ่งโซนกันอะมันไกลอะทุกคนคือเหมือนถ้าสมมติเราอะอยากกินหิวข้าวอะแต่เราเล่นในนี่อยู่อะก็คือมันไกลกันมาก ใช่ มันไกลกัน มันไกลมาก เลยก็เลยแบบ
ต้องเดินไปอ่ะ ถ้าใคร แล้วแบบ มี ยิ่งคนคืออย่างเราเป็นนิสิตมอนี้ใช่ไหมเราก็ยังจะรู้ทางบ้างสำหรับคนที่ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยก็จะลำบากหน่อยแต่ว่าเขาจะมีผังแบบผังใหญ่ๆให้นะ แต่ว่าเหมือนที่นี่จะไม่ได้มีแบบ QR code ให้สแกนอะไรอย่างงี้เท่าไหร่แบบให้ดูอะไรเงี้ยบางคนอาจจะต้องแบบไปถ่ายที่งานแล้วก็คอยเปิดดูอะไรประมาณนั้น ว่าแบบเราอยู่โซนนี้เราจะไปโซนไหนอะไรประมาณนั้นนะคะ หรือจะแปะน้ำโป๊ะอะไรตรงนี้ตรงหน้าเราปินหน้าเราไปเลย แปะหน้าเราไปเลยนะคะ อย่า ทุกคนก็ใครอยากมาก็มาได้ ใช่ใครแบบบ้านใกล้ๆอยาก ใก รู้ว่า ล้ๆ เป็น อะไร ยังไง แต่จริงๆส่วนใหญ่ก็มีคนมานะแบบคนที่อยู่สุพรรณหรือคนที่อยู่ ใช่ แถวๆเนี้ยหรือในตัวเมืองของนครปฐมอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะที่มากัน ซึ่งตอนแรกเราก็คิดว่าคนไม่น่าเยอะมากเยอะมาก เยอะมาก ใช่ไม่คิดว่าจะเหนื่อยเหมือนแบบฟิลนึกว่าเดินไปฟิลแบบตลาดรถไฟค่ะเหนื่อยกว่า เหนื่อย ปวดขา จริงก็วันนี้เดี๋ยวเราไปแล้วเพราะว่าดูสภาพแต่ละคน สภาพหน้า ธุรกิจภารกิจไปต่อ มันภารกิจต่อนะคะ พี่โตครั้งนี้บอกลาเร็ว เวลา บ๊ายบายนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์ให้พี่โตครั้งนี้ด้วย โอเคครับบ๊ายบายครับ